สวัสดีค่ะ Easy Food บายชยาค่ะวันนี้มาชวนทุกคนทำชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนนมสดค่ะเป็นเค้กชิฟฟ่อนเนื้อนุ่มแล้วก็หอมมะพร้าวมากเลยนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เรานำเนื้อมะพร้าวและน้ำมะพร้าวนะคะไปใส่เครื่องปั่นค่ะจากนั้นก็กดปั่นให้เข้ากันนะคะโดยให้เนื้อมะพร้าวเนี่ยละเอียดรวมเป็นเนื้อเดียวกับน้ำมะพร้าวเลยนะคะจากนั้นค่ะเราก็จะทำการแยกไข่แดงไข่ขาวนะคะโดยเราใช้ไข่ไก่2ฟองค่ะเป็นไข่ไก่เบอร์2ใส่น้ำตาลและเกลือลงไปในไข่แดงค่ะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะค่ะต่อไปก็ใส่นมสดค่ะแล้วตามด้วยน้ำมะพร้าวที่เราปั่นไว้นะคะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะต่อไปเราจะใส่น้ำมันพืชค่ะหรือใครจะใช้เป็นน้ำมันคาโนล่าก็ได้นะคะค่ะคนส่วนผสมของไข่แดงนะคะกับน้ำมะพร้าวน้ำมันพืชแล้วก็นมสดให้เข้ากันนะคะจากนั้นเราจะใส่ของแห้งค่ะเป็นแป้งเค้กนะคะตามด้วยผงฟูค่ะร่อนแป้งเค้กและผงฟูแล้วนะคะลงไปในส่วนผสมของไข่แดงค่ะพอเราร่อนเสร็จแล้วจากนั้นก็ให้คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะโดยคนอย่าให้เหลือเม็ดแป้งนะคะคนให้แป้งและส่วนผสมของไข่แดงเข้ากันทั้งหมดค่ะเมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงและแป้งไว้ค่ะเดี๋ยวเราไปตีไข่ขาวต่อค่ะตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยนะคะจากนั้นก็ใส่น้ำมะนาวค่ะหรือถ้าอาจจะใช้เป็นครีมออฟทาร์ทาก็ได้นะคะตีให้ขึ้นฟองหยาบอีกสักหน่อยแล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะเราจะแบ่งใส่น้ำตาลทั้งหมด3ครั้งนะคะขณะที่ตีไข่ขาวนะคะเราจะใช้ความเร็วระดับปานกลางค่ะไข่ขาวที่ใช้ทั้งหมด4ฟองนะคะเป็นไข่ไก่เบอร์2ค่ะพอใส่น้ำตาลครบแล้วนะคะเราก็จะตีไข่ขาวให้เป็นสีขาวนวลนะคะแล้วก็เป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนประมาณนี้นะคะพอได้ตั้งยอดอ่อนแล้วเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ30วิเพื่อตัดอากาศค่ะพอตีใส่ไข่ขาวเสร็จแล้วนะคะเราจะนำไข่ขาวไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงและแป้งนะคะโดยเราจะแบ่งใส่ไข่ขาวทั้งหมด3ครั้งค่ะคนตะล่อมส่วนผสมของไข่ขาวและไข่แดงให้เข้ากันนะคะเราจะคนด้วยความเบามือนะคะเพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศค่ะเมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปตักใส่พิมพ์กันค่ะวันนี้ใช้เป็นพิมพ์คัพเค้กแบบเทฟลอนนะคะเทใส่ในช่องของคัพเค้กค่ะแต่ละช่องปริมาณเกือบเต็มนะคะใครจะใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมก็ได้นะคะถ้าใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมก็ใช้ประมาณ8 คูณ 8 นิ้วค่ะตักเนื้อมะพร้าวนะคะเป็นชิ้นขนาดที่ต้องการวางไว้ด้านบนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปอบค่ะจะอบด้วยไฟ170องศานะคะนานประมาณ 20-25 นาทีค่ะใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะเค้กสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักไว้ในพิมพ์ประมาณ10 นาทีค่ะให้อุ่นๆแล้วก็นำออกมาค่ะหลังจากที่เค้กอุ่นๆแล้วนะคะเราก็นำออกจากพิมพ์ค่ะได้ก้นเนียนๆแบบนี้เลยนะคะเนื้อนิ่มมากๆค่ะลองชิมเนื้อดูนะคะเนื้อนิ่มมากๆค่ะแล้วก็หอมมะพร้าวมากเลยนะคะนี่เนื้อแน่นเนียนแบบนี้เลยค่ะน่าทานมากค่ะรสชาติไม่หวานมากนะคะแล้วก็หอมมะพร้าวมากค่ะเค้กชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนนมสดสูตรนี้นะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆอย่าลืมลองทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ